แล้วขบวนรถธรรมดาที่257นะครับธนบุรีน้ำตกนะครับฝั่งนี้ลงครับตรงโน้นลงครับตรงนี้ก็ลงด้วยครับน้ำมันต้มนะครับเครื่องเดิมและพิวสติ๊กครับ4415นะครับพันท้ายตู้เขียวนะครับ